ได้ไหมเนาะ3 แก้วขอให้ได้นี่อย่ากวนแม่นี่เขาจะเอาโหลมาตั้งกินชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะคะ1เดี๋ยวเรา152 บาทนี่คือของตัวเองนะอย่าลืมแช่เย็นนะรวมหมดเลย